ก็สวัสดีครับพามาดูตัวคาวาซากิที่เป็นในซีรีส์ที่เป็นตัวถังล่างนะ TD40 แล้วก็ TD48 ชุดนี้ก็ TD40 ตัวนี้ TD48 มองเผินๆก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากมายสิ่งที่จะแตกต่างก็หนึ่งนะครับรหัสเสื้อสูบถ้า TD40 จะเป็นแบบนี้ถ้า TD48 จะเป็นเลขหนึ่งแบบนี้ครับนี่ครับแป้นเดิมเป็นแบบเดิมครับ TD48 รหัสเสื้อก็จะเหมือนพวก TE48 ของพ่นปุ๋ยแล้วก็ TEX54 รหัสเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นถังล่างจะมองจากด้านหน้าได้ถ้าเป็นถังบนมันน่าจะกลับไปอยู่ฝั่งนู้นชุดเครื่องพวกนี้ก็เป็นการเก็บงานยิงทรายเก็บความสะอาดที่เป็นแบบไม่เงามากให้มันเหมือนเป็นมือสองนะครับสังเกตพวกเสื้อสูบพวกนี้ผมจะไม่ทำให้มันเงามากนะพวกแข้งพวกนี้นะครับก็คือขัดคิกเรือออกครับนี่แข้งก็คืออารมณ์ประมาณขัดคิกเรือออกแล้วก็ทำให้มันเหมือนเป็นมือสองนะมันจะมีรอยด่างดำพวกนี้ครับนี่ครับไอ้พวกนี้ยิงเสร็จแล้วก็ผมทำให้มันเป็นรอยไม่ได้ให้มันเงานะครับนี่ก็เป็น40นี่ก็เป็น48ความสวยงามก็มันเป็นทรงคลาสสิกนะครับพวกนี้ทรงคลาสสิกเอามาเก็บงานใหม่ตัวเครื่องเปลี่ยนพวกซีนข้อใหม่ลูกปืนใหม่ทั้งหมดอะไหล่ยังเป็นแท้เดิมนะภายใน48ก็ตับมันจะใหญ่กว่าตัว40นะครับมันต้องบาลานซ์กับตัวขนาดลูกสูบของมันนะครับยิ่งลูกสูบใหญ่ขึ้นนะครับตับเป็ดข้อบาลานซ์มันนะครับมันก็ต้องมีน้ำหนักที่ใหญ่ขึ้นตามไปด้วยเพื่อการทำงานเครื่องยนต์เวลาเร่งรอบมันจะได้บาลานซ์ดีครับสภาพโดยรวมก็เก็บงานได้ค่อนข้างพอประมาณครับมันเป็นเครื่องเก่ามันไม่ใช่มือหนึ่งก็เก็บงานให้ได้พอสวยงามพวกถังนี้ก็เป็นถังแท้มาคาบูกรองอากาศก็นี่ครับกรองอากาศจะเป็นกรองอากาศแท้เขาทั้งนั้นครับพวกนี้งานเก็บสีสาดนิดหนึ่งครับเก็บสีเรื่องงานสีก็มีงานท่อก็เคาะขึ้นรูปท่อใหม่ท่อนี้บี้หมดนะครับเคาะขึ้นรูปได้ประมาณนี้ท่อนี้บี้ติดทั้งหมดเลยครับสภาพสมบูรณ์กำลังอัดเครื่องสูงสำหรับ48ปกติของลูกโตครับส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นงานมือสองญี่ปุ่นนะมันจะมีหัวหางตรงรุ่นมาแล้วก็จะเป็นพวกหัวที่แยกนะเป็นมือสองญี่ปุ่นนะที่มันจะอยู่กับพวกเครื่องวินนะครับเครื่องวินไม้แล้วก็เครื่องชักร่องเครื่องเลื่อยก็มีนะครับเขาจะเอาไปจัดชุดแต่พวกเครื่องพวกนี้มันเป็นบล็อกที่สามารถจัดชุดได้หมดนะครับมันจะกลับไว้ในนอนก็ได้เนื่องจากมันเป็นคาบู2ระบบพวกคาบู2ระบบนี้มันสามารถใช้งานได้ดีครับเวลาเอียงเวลาอะไรอย่างนี้รอบมันก็เร่งได้ปกติเหมือนเดิมใช้หลักการดูดนะครับของผ้าปั๊มนะครับนี่ครับใช้หลักการดูดของผ้าปั๊มตัวนี้ขั้นแรกข้อมะขามตัวนี้ส่งขึ้นมานะครับก็เหมือนเราเปิดก๊อกดันขึ้นมารอตัวนี้นะครับจากนั้นก็เวลาสตาร์ทเครื่องผ้าปั๊มก็จะดูดน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆเข้าไปในห้องครับห้องลูกลอยเข้าไปในห้องลูกลอยครับแล้วก็จ่ายส่วนผสมน้ำมันด้วยลูกเร่งนะครับมันถึงเรียกว่าคาบู2ระบบถ้าผมแปลตามช็อปแมนนวลมันเป็นคาบูกึ่งผ้าปั๊มลูกเร่งกึ่งผ้าปั๊ม
หลักๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเทสเสียงให้ฟังชุดนี้เป็นชุดการเก็บงานส่งงานพี่ชายที่สั่งเข้ามาอยากได้ทั้ง TD40 และ TD48 ก็เก็บงานให้สวยๆล้างหมดพวกลานสตาร์ทตรงนี้ต้องถอดสปริงครับถอดสปริงมาล้างน้ำมันออกพวกสนิมอยู่หมดครับพวกเครื่องเก่าๆพวกนี้หลักๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเทสเครื่องให้ฟังครับผม
Oh,